สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะขอสอนวิธีการเช็คตัวกล้องวงจรปิดนะครับสำหรับกล้องที่เป็นตัวพวกไวเลสนะครับหรือว่าเป็นพวก NVR ที่เป็นระบบไวเลสไร้สายนะครับที่เราไม่ได้ใช้เดินสายนะครับไปใช้เป็นแบบเสาไวเลสอย่างนี้นะครับก็วิธีการเช็คนะครับก็คือว่าให้เราเข้าไปตรวจสอบสัญญาณก่อนนะครับโดยคลิกขวานะครับที่หน้าจอนะครับเข้าที่วิดีโอการจัดการนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เข้าไปที่ให้สังเกตดูว่ากล้องเรามีกี่ตัวเช่นอย่างกล้องนี้นะครับมี8ตัวก็เข้าไปดูว่ามีสัญญาณตรงนี้สถานะเชื่อมต่อครบหรือยังนะครับถ้าครบขึ้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จแสดงว่าถูกต้องนะครับแต่ถ้าเราพบว่าตัวไหนที่ขึ้นเชื่อมต่อไม่สำเร็จนะครับก็อยากจะให้เราช่วยกันหรือว่าดูนะครับก็คือวิธีการนะครับเช่นมีสมมุติว่าผมสมมุติ1ตัวนะครับที่เชื่อมต่อไม่สำเร็จอย่างนี้นะครับให้เราทำการลบช่อง1ช่องที่เชื่อมต่อไม่สำเร็จออกไปนะครับให้ลบช่องไปก่อนนะครับลบทิ้งไปเลยหลังจากนั้นนะครับให้เรากดรีเฟรชด้านบนนะครับเห็นไหมครับรีเฟรชตรงนี้นะด้านบนนะครับกดรีเฟรช1ครั้งนะครับมันก็จะพบอุปกรณ์ที่มันหายไป1ตัวนะครับเนาะอันนี้สมมุติว่ามันเจอแล้วเห็นไหมครับมันเจอก็คือเราสามารถกด add auto add หรือว่า double click ตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้กล้องที่เราทำที่เจอเนี่ยมาอยู่ด้านล่างนะครับเพิ่มไปในอุปกรณ์ของเรานะครับก็คือวิธีการกดดับเบิลคลิกก็ได้2ทีสังเกตนะครับว่ามันจะกล้องที่เจอด้านบนเนี่ยนะครับมันจะอยู่ด้านล่างแล้วนะครับเห็นสังเกตภาพไหมครับด้านหลังภาพด้านหลังเนี่ยจะขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้1ตัวนะครับก็นะครับวิธีการก็จะประมาณนี้นะครับคือการรีเซ็ตสัญญาณใหม่นะครับวิธีที่2ก็คือว่าเราสามารถตรวจสอบสัญญาณได้นะครับก็คือว่าโดยการกดคำว่าทวนนะครับด้านล่างนะครับระบบเนี่ยจะทำการดูระบบว่า Wi-Fi เนี่ยสัญญาณชัดหรือว่าน้อยมากแค่ไหนนะครับให้เราดูสัญญาณตรงนี้นะครับถ้าไม่เจอให้กดรีเฟรชนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเจอสัญญาณว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับกดตกลงนะครับก็อันนี้คือวิธีการรีเซ็ตนะครับก็ลองไปทำดูนะครับ